กับไวนิวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พบกับผมบุคอรีนกะรีมีในข่าวต้นชั่วโมงครับสถาบันฮาลาลมอ.เตรียมจัดงาน World Hapex 2013 วันที่ 5-8 กันยายนนี้โชว์ศักยภาพสินค้าและบริการอาหารฮาลาลทั้งจากภาคใต้และทั่วประเทศให้เป็นที่รู้จักกันในวงกว้างพร้อมผลักดันสินค้าฮาลาลไทยเข้าสู่ประเทศมุสลิมในภูมิภาคอื่นทั่วโลกเมื่อวานนี้ที่ห้องประชุมอาคารสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่สถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกับคณะกรรมการอิสลามจังหวัดสงขลาศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้ไวท์ชาแนลและหนังสือพิมพ์โฟกัสภาคใต้ร่วมการแถลงข่าวกำหนดจัดงานแสดงสินค้าและการประชุมวิชาการ World Hapex 2013 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-8 กันยายนนี้ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่อาจารย์สืบศักดิ์กลิ่นสอนผู้อำนวยการสถาบันฮาลาลกล่าวว่าปัจจุบันผลิตภัณฑ์อาหารสินค้าและบริการอาหารฮาลาลได้รับความสนใจในการดำเนินธุรกิจการค้ามากยิ่งขึ้นเนื่องจากประชากรมุสลิมในโลกมีสูงถึง 1,800 ล้านคนกระจายอยู่ใน150ประเทศทั่วโลกและสำหรับประเทศไทยซึ่งมีประชากรที่นับถือศาสนาอิสลามส่วนใหญ่อยู่ใน5จังหวัดชายแดนภาคใต้มีมากกว่า80%และมีผู้ประกอบการผลิตอาหารสินค้าและบริการอาหารฮาลาลมากกว่า400รายทำให้ธุรกิจการค้าด้านอาหารฮาลาลเติบโตอย่างรวดเร็วนอกจากนี้ในกลุ่มประเทศสามเหลี่ยมเศรษฐกิจประกอบด้วยอินโดนีเซียมาเลเซียและไทยซึ่งเป็นแหล่งผลิตอาหารฮาลาลที่สำคัญที่ป้อนสู่ตลาดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่มีผู้บริโภคที่เป็นมุสลิมประมาณ300ล้านคนแล้วอาหารและผลิตภัณฑ์ฮาลาลรวมถึงบริการอื่นๆที่สอดคล้องตามหลักศาสนาอิสลามยังเป็นโอกาสที่ดีของไทยที่จะเจาะเข้าสู่ประเทศมุสลิมในภูมิภาคอื่นของโลกสำหรับการจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยกระตุ้นผู้ประกอบการผลิตอาหารสินค้าและบริการฮาลาลให้เห็นถึงความสำคัญของตลาดโลกรวมทั้งยังส่งเสริมสินค้าและบริการฮาลาลในจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เป็นที่รู้จักกันกว้างขวางขึ้นนอกจากนี้ยังเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้รับข้อคิดเห็นจากผู้บริโภคโดยตรงเพื่อนำไปปรับปรุงสินค้าและบริการให้ตรงกับความต้องการของตลาดและถือเป็นโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้รู้จักและเข้าใจเกี่ยวกับวิถีชีวิตของมุสลิมมากยิ่งขึ้นซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งนี้กิจกรรมภายในงาน World Hapex 2013 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 5-8 กันยายนนี้นอกจากจะมีร้านจำหน่ายสินค้าฮาลาลทั้งอาหารและบริการจากจังหวัดชายแดนภาคใต้และภาคอื่นๆทั่วประเทศแล้วยังมีสินค้าจากประเทศอินโดนีเซียและมาเลเซียการแสดงด้านศิลปะวัฒนธรรมจากนักเรียนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ละครเวทีและอานาชีตจากไวท์ชาแนลและการสัมมนาวิชาการจากผู้ทรงคุณวุฒิอีกมากมายพบกับข่าวไว้ครั้งต่อไปได้พรุ่งนี้เวลา 11 นาฬิกาครับอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์กับไวนิว